ดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาราวิซีพีนะครับวันนี้เรากลับมาในเกม Tokyo Ghoul Awakening นะครับผมโดยวันนี้เราจะมารีวิวนะครับตัวละครโทกะท่าแสงนะครับซึ่งหลายๆคนก็คงเห็นถึงความที่ทำมันความที่มันเนี่ยตัวละครเนี่ยทำให้ทีมอันเทคุเนี่ยอึดมากนะครับก็เรามาดูกันก่อนเลยバカみたい。เริ่มกันที่さっさลูกとบอล諦めนะครับผมたらいいのに。ลูกบอลเราก็เป็นลูกบอลแดงเรียบร้อยแล้วนะครับขั้น18เนาะ ก็ทุกครั้งเนี่ยที่มีตัวละครในสนามตายนะครับไม่ได้ระบุฝั่งด้วยเพราะฉะนั้นนับตัวอีกฝั่งนะครับ1ตัวจะทำให้ทำให้ตัวของโทกะเนี่ยสร้างดาเมจเพิ่มขึ้น 4% แล้วก็ได้รับดาเมจลดลง 3.5% ใน1เทิร์นพูดง่ายคือยิ่งอีกฝั่งตายใน1เทิร์นมากเท่าไหร่ตัวโทกะยิ่งตีแรงมากขึ้นเท่านั้นแล้วก็จะอึดด้วยในเทิร์นนั้นๆนะครับผมถ้าตัวเองมีบัฟพลังชีวิตก็คือมันจะเป็นบัฟหลังจากที่อมตะหมดเนาะถ้าตัวเองมีบัฟพลังชีวิตเนี่ย ตัวโทกะจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมนะครับ 8% แล้วก็ทำให้ความสามารถทั้งหมดของโทกะเนี่ยไม่ถูกลดลงต่ำกว่าค่าเบสก็คือถ้าโดนลด all stack เนี่ยเยอะๆหลายๆตัวเนาะจะไม่ลดลงต่ำกว่าค่าเบสนะครับเนาะก็ต่อไปนะครับไปสกิลของการกดการ์ดนะครับผมเอฟเฟกต์กดการ์ดนะครับก็คือจะทำดาเมจเดี่ยวอันนี้แหละคือเป็นหนึ่งในข้อเสียเนาะก็คือเป็นตีเดี่ยวนะครับอัตราครินะครับ2เท่าถ้ามีเอฟเฟกต์อมตะนะครับ อัตราดูดเลือดเพิ่มขึ้น 30%นะครับคีดาเมจคีดาเมจเพิ่มขึ้น 60%นะครับแต่ถ้าเมื่อมีพลังชีวิตก็คือเทิร์นที่3เป็นต้นไปเนาะคีดาเมจเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 80%นะครับคืออมตะเนี่ยดูดเลือดแรงขึ้นคีดาเมจแรงขึ้น 60แต่ถ้าเป็นเทิร์นที่3นะครับก็คือจะเพิ่มคีดาเมจ80แล้วก็สร้างดาเมจเพิ่มเติมนะครับตาม PP สูงสุด 15%นะครับแต่ว่าไม่เกินดาเมจ 260% ของพลังโจมตีนะครับผมก็คือแรงระดับหนึ่งแหละนะถ้าเทิร์น3นะครับแต่ข้อเสียอย่างที่เรารู้กันก็คือมันไม่มีการหลุมดำนะครับนั่นคือข้อเสียที่1ข้อเสียที่1คือตีเดี่ยวข้อเสียที่2คือไม่มีการหลุมดำนะครับข้อเสียหลักๆเลยมาต่อไปแพสซีฟที่1นะครับ0ดาวก็คืออมตะนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยใน2รอบนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์อมตะเมื่ออมตะถูกลบเนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์พลังชีวิตเห็นไหมก็คือถ้าอมตะถูกลบก็จะได้รับพลังชีวิตซึ่งก็คือเทิร์นที่3นะครับ เมื่อมีตัวละครในสนามได้รับดาเมจร้ายแรงก็คือถึงตายนะครับไม่จำเป็นจะต้องตายเนาะก็คือเลือดหมดปุ๊บติดเด้งเลือดไม่ว่าจะคืนชีพฟื้นจากเซลล์หรือว่าฟื้นจากความสามารถตัวละครก็จะนับว่าดาเมจถึงตายนะครับจะได้รับดาเมจซูเปอร์จะสร้างดาเมจซูเปอร์ทะลวงแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับทันที150พลัง150%ของพลังโจมตีซึ่งมันแรงมากนะครับต้องบอกก่อนว่าความสามารถเนี้ยมันนับทุกตัวบนสนามเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายตายหรือฝ่ายเราตายโทกะจะตีหมู่ทั้งหมดนะครับมันก็ไม่เหมือนจูโซเนาะจูโซจะนับแค่ตัวอีกฝ่ายนะครับแต่ว่าอันนี้คือนับทุกตัวบนสนามเลยนะครับผมมาดูบัฟก่อนเนาะอมตะก็คือ HP จะไม่ต่ำกว่า1แต้มนะครับดาเมจสกิลแอคทีฟเพิ่มขึ้น 15%อันนี้ไม่รู้ว่าบัฟหรือเปล่าเนาะผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้เทสไปแล้วกับตัวของแท็กติกตีทะลุอมตะนะครับแต่ว่าตัวมันเนี่ยมันไม่ตายนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้รับยั่วยุเลยไม่ตายก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวแท็กติกเนี่ยมันเหมือนกับว่าจะบังคับตัวยั่วยุที่มีอมตะเนาะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต่อไปพลังชีวิตนะครับพลังชีวิตก็คือค่าความสามารถทั้งหมดของตัวละครโทกะเนี่ยจะเพิ่ม 8%นะครับเพิ่มออกสแตท 8%เมื่อสร้างดาเมจเพิ่มเติมนะครับเมื่อสร้างดาเมจเนี่ยจะสร้างดาเมจเพิ่มเติม 100%นะครับ ก็คือถ้าทำได้เท่าไหร่เนี่ยดาเมจก็จะเพิ่มเติมตามพลังโจมตีของโทกะมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นครับ100%ซึ่งบวกกับการ์ดแอคทีฟเนาะไม่อันนี้คือไม่ทับกันนะครับต่อไปนะครับเอฟเฟกต์ซูเปอร์ทะลวงนะครับซูเปอร์ทะลวงก็คือทำงานก็ต่อเมื่อมีตัวละครตายเนาะคีดาเมจเนี่ยเพิ่มขึ้น 60%นะครับแล้วก็ศัตรูที่มี HP ต่ำกว่า 60%เนี่ยจะโดนอัตราคริ2เท่าเนาะก็คือคีแรงพูดง่ายๆคีแรงนะครับต่อไปเอฟเฟกต์1ดาวนะครับเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับตัวละครอันเทคุฝ่ายเรานะครับจะได้ตีบวกครอบคลุม1ทุกๆ1ตัวได้รับทุกตัวเนาะเมื่อเริ่มการต่อสู้ได้รับทุกตัวนะครับตีบวกครอบคลุมเนี่ย HP สูงสุดเพิ่มขึ้น 30% นะครับแล้วก็หลังจากโจมตีเนี่ยจะสร้างดาเมจเพิ่มเติมแก่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับก็คือมีดาเมจเสริมให้นั่นแหละ 60%นะครับตามพลังโจมตีของคนที่กดการ์ดนะครับแล้วก็ไม่จำกัดเทิร์นด้วยนะครับผมตีบวกควบคุมเพราะฉะนั้นอยู่ตลอดเนาะแล้วก็ต่อไปนะครับทุกๆ1ตัวละครอันเทบนสนามนะครับจะทำให้ Attack และอัตราคริของตัวละครโทกะนะครับเพิ่มขึ้น 6%มีสูงสุด4ตัวเนาะก็คือ 24% นะครับเท่ากับว่าเพิ่ม Attack 24% อัตราคริ 24% ซึ่งเยอะมากนะครับบ
บวกกับไอ้ก่อนหน้านี้ที่มีถ้าเทิร์นที่3เนาะพลังชีวิตก็จะเพิ่มอีก 8% ก็จะเป็น 32% เลยนะครับพลังโจมตีหลังจากที่ตัวเองใช้สกิลแอคทีฟโจมตีนะครับจะมอบเอฟเฟกต์เป็นดีบัฟเนาะเป็นดีบัฟย้อนกลับนะครับแก่เป้าหมายที่เราเล็งเป้านะครับซึ่งย้อนกลับเนี่ยก็เหมือนมันคือการสะท้อนนั่นแหละนะครับก็หลังจากที่สมมติโนโรเราตีโนโรเนาะโนโรก็จะติดดีบัฟนี้นะครับแล้วเวลาโนโรใช้การ์ดนะครับเนี่ยหลังจากลงมือนะครับจะโต้กับผู้ใช้ทันทีโดยสร้างดาเมจ 180% ของพลังโจมตีนะครับเป็นดาเมจเดี่ยวเนาะก็คือเวลาเราตีโนโรติดดีบัฟโนโรตีกลับมาเราก็จะทำการสวนกลับไปนะครับแต่ว่าเป็นเป้าเดี่ยวนะครับต่อไปเอฟเฟกที่3ดาวนะครับเมื่อเริ่มรอบฝ่ายเราหากตัวเองมีเอฟเฟกอมตะนะครับเลเวลสกิลตัวเองจะเพิ่มขึ้น1ขั้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครของโทกะเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเอฟเฟกต์ดีบัฟแล้วก็วีคทั้งหมดนะครับหากตัวละครโทกะเนี่ยมีพลังชีวิตนะครับหลังจากที่โทกะใช้การ์ดนะครับโทกะจะตีหมู่ทันทีนึกออกไหมไม่ใช่ว่าจบเทิร์นแล้วจะตีหมู่นะครับหลังจากที่โทกะใช้การ์ดก็จะตีหมู่ทันทีนะครับก็คือตีเดี่ยวปุ๊บแล้วก็ตีหมู่นะครับแล้วจะทำให้การไล่ล่าบ้าคลั่งต่อศัตรูครับสร้างดาเมจซูเปอร์ทะลวงนะครับซูเปอร์ทะลวงก็น่าจะเป็นอันเดียวกันกับตัวแพสซีฟตีหมู่เนาะซึ่งมันแรงครับผมบอกเลยว่ามันแรงครับเท่ากันเลยนะครับสเกลเท่ากันก็คือ 150% นะครับผมเนาะสรุปก็คือโทกะเนี่ยมีการโจมตีทั้งหมด4แบบนะครับ1เลยคือจากการกดการ์ดนะครับ2จากการที่มีตัวละครบนสนามเลือดดำนะครับ3จากการที่เราไปแปะดีบัฟแล้วตัวที่มีดีบัฟเนี่ยโจมตีมานะครับ C ก็คือเป็นเอฟเฟกต์หลังจากการที่หมดเทิร์นที่3เข้าสู่ส่วนที่3เนาะโทกะก็จะใช้หลังจากที่เรากดการ์ดนะครับเท่ากับว่าโทกะเนี่ยมีการโจมตีทั้งหมด4แบบเนาะเป็นแพสซีฟแอคทีฟ1แพสซีฟ3นะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเรายังเลือกที่จะเล่นโทกะเนาะก็คือไม่มีการหลุมดำก็จริงนะครับแต่ว่าตัวของแพสซีฟเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องงกกันหลุมดำนะครับแล้วก็บวกกับการที่มันเพิ่ม HP นะครับสูงสุดของอันเทคุนะครับ30% ซึ่งมันเยอะมากนะอันเทคุเนี่ยเราสังเกตว่าหลังๆเนี่ยไม่ค่อยเน้นด้านการป้องกันแล้วนะเพราะว่าตัวละครสมัยนี้เนี่ยมีการตีทะลุเดฟค่อนข้างเยอะนะครับอันเทคุก็เลยไปเน้นเรื่องของ HP แทนนะครับทำให้ทีมมันอึดนะครับต่อให้เราจะมีตีทะลุเกาะก็ตามนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับอันเทคุตัวโทกะตัวใหม่นะครับผมต่อไปอัพดาวนะครับอัพดาวความสามารถที่เพิ่มให้ทีมเนี่ยมี2อันเนาะก็มีเพิ่มอัตราครินะครับแล้วก็อันหนึ่งน่าจะเป็นอันนี้นะมีป้องกันครินะครับที่เหลือเนี่ยจะเป็นเพิ่มควอนเทิมดาเมจให้ตัวเองทั้งนั้นเลยนะครับก็คือมีหลังจากที่ตัวละครฝ่ายเราเสียชีวิตนะครับก็คือดาเมจสกิลแอคทีฟของโทกะเนี่ยจะแรงขึ้นครั้งถัดไปนะครับมีเพิ่มคีดาเมจนะครับเพิ่มอัตราบล็อกให้ตัวเองเพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองนะครับถ้า HP ต่ำกว่า 40% ได้รับดาเมจน้อยลงนะครับแล้วก็ดาเมจที่สร้างนะครับทุกโหมดเนาะไม่ได้ระบุก็คือทุกโหมดนะครับแล้วก็ดาเมจสกิลแอคทีฟในระหว่างการต่อสู้เนี่ยก็เพิ่มขึ้นนะครับก็คือมันไม่มีการหลุมดำก็จริงแต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องงอการหลุมดำขนาดนั้นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยท็อปเซิร์ฟของ Break the Chain อย่างชิเนาะที่เขาเป็นเมนอันเทเขาก็เลือกที่จะใช้โทกะแสงนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวโทกะแสงมันจะมีคู่แข่งก็คือตัวของคานิกิ1ปีซึ่งมีแน่นอนครับเพราะว่าคานิกิ1ปีเนี่ยคนก็คงคิดว่าตัวมันเก่งกว่าเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยมีกันหลุมดำนะครับแล้วก็มีดาเมจที่แรงเนาะซึ่งผมขอมองอันนี้ยังไม่เปรียบเทียบนะเพราะว่าตัวละครยังไม่เข้าเซิร์ฟเราแต่ถ้ามองผ่านๆมองคร่าวๆเนี่ยเราจะมองว่าตัวโทกะเนี่ยเหมาะกับคนที่ปั้นอันเทมาสุดระดับหนึ่งนะครับก็คือถ้าทีมอึดพอเนี่ยโทกะจะทำให้ทีมคุณยืนได้หรือถ้าทีมคุณดาเมจแรงมากพอเนี่ยขอแค่ฆ่าตัวละครให้ตายสักตัวหนึ่งโทกะก็จะไหลได้นะครับแต่คาเนกิเนี่ยเหมาะกับคนที่สร้างอันเทมาได้แบบกลางๆนะครับก็คือแบบอาจจะปั้นหลายสายเท่ากันนะครับคาเนกิเนี่ยก็จะเติมดาเมจได้ดีกว่านะครับถ้าเทียบกับโทกะเนาะซึ่งตำแหน่งเนี่ยมันทับกันนะเพราะว่าฮินามิเนี่ยมันค่อนข้างที่จำเป็นนะครับมันทำให้ทีมอึดขึ้นอย่างมากนะครับฮินามิเนาะซึ่งก็ต้องรอดูว่าตอนที่คาเนกิ1ปีเข้ามาเนี่ยมีเซลไหมแล้วถ้าไม่มีเซลเนี่ยดาเมจมันจะดรอปเยอะแค่ไหนนะครับถ้าเทียบกันกับตัวของโทกะนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทสให้ดูนะครับโดยเดี๋ยวเราจะลองเทสแบบเทสกับคนนะครับเพราะว่าเทส PVP เนี่ยส่วนใหญ่คนจะกดออกนะครับเดี๋ยวเราจะลองเทสกับ ID องชายนะครับโดยผมเนี่ยจะถอดตัวละครออก1ตัวเนาะค
ก็คือถอดตัวของโทกะปีใหม่ออกเราจะไม่พึ่งโดนดาเมจจากโทกะปีใหม่เลยนะครับแต่ว่าเราจะเจอกับฟูลทีม RO ที่เราจะไม่ใช้เจสันไม่ใช้อายาโตะมืดเพราะว่าอายาโตะมืดเนี่ยถือว่าแก้ทางโทกะได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าตัวของโทกะมืดเนี่ยเขาไม่ใช่โทกะมืดของอายาโตะมืดเนี่ยเขามีลบดีบัฟก่อนใช้การ์ดนะครับเพราะว่าดีบัฟของโทกะเนี่ยที่ว่าตีสวนเนาะมันเป็นดีบัฟแดงนะครับมันสามารถลบได้เพราะฉะนั้นถ้าเจอกับ RO เนี่ยความสามารถในการตีตรงนี้มันก็จะหายไปนะครับแต่ถ้าเจอกับทีมอื่นเนี่ยมันก็ที่ไม่มีลบดีบัฟเนาะมันก็ยังจะใช้ได้อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ก็มองว่ามันค่อนข้างยากเนาะแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็นดาเมจเดี่ยวเราก็จะไม่หวังตรงนี้แล้วก็ตีต่างว่าจริงๆแล้วโทกะมีการตีแบบ3+1แล้วกันเนาะก็คือ1 Active นะครับแล้วก็2 Passive แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือละไว้ก็ถ้าใช้ได้ก็ดีนะครับก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวละครจากเจสันมืดนะครับเป็นอายาโตะแสงนะครับเดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็นเลยว่ามันประมาณไหนนะครับเราจะให้ทางปั้นทีมให้ทางฝั่งของ RO เริ่มก่อนนะครับพลังก็คือ1นะครับไม่ไก่กาแน่นอนนะครับผมมาอันนี้เราจะเล่นแบบกดอายาโตะล้วนๆเลยนะครับก็คือบัฟให้อึดเต็มที่เลยเรามาดูกันว่าทีม RO ทีมอันเทเนี่ยมันจะยืนได้ไหมนะครับอันนี้คือเรามาดูพร้อมกันเลยนะนี่คือผมไม่ได้เทสมาก่อนมาดูพร้อมกันแบบซึ่งหน้าเลยนะครับโอเคประมาณนี้ซึ่งดาเมจถือว่าเข้าเยอะมากนะครับเพราะว่าอีกอย่างคือเราไม่ได้ฟูลทีมด้วยนะครับถ้ามีโทกะเนี่ยมันก็จะเพิ่มในเรื่องของสแตทขึ้นไปอีกนะครับพอฮินามิตายปุ๊บโทกะเนี่ยก็จะทำการตี1 ทีเห็นไหมเพราะว่ามีตัวละครตายเนาะต่อไปเราจะมากดการ์ดนะครับต่อไปจะเป็นการเทสในเรื่องของตีสวนนะเมื่อกี้เราเทสเป็น1อย่างแล้วก็คือเขาเรียกว่าตีแพสซีฟนะครับก็คือโทกะกดการ์ดเนาะแล้วก็เราต่อเทิร์นออกไปเนี่ยเราจะให้โนโลกดการ์ดมานะครับเพื่อที่จะดูว่ามันสวนกลับไหมหรือสวนกลับแบบไหนนะครับถือว่าแรงมากนะครับล้าน7おとなしくくたばんなมาต่อไปเทิร์นของเรานะครับก็กดการ์ดไปพอโนโลกดการ์ดปึ๊บโทกะว่าโทกะจะสวนไหมนี่ครับโทกะจะทำการสวนทันทีเลยนะครับเห็นไหมโทกะมันจะสวนทันทีแล้วถ้าคุณใช้ฮิเดะมันก็จะนับตามเขาเรียกอะไรมันจะนับตามที่เราตีนะครับต่อให้คุณใช้ฮิเดะเนี่ยมันจะตีเบิ้ลเนาะเท่ากับว่าตัวของโทกะเนี่ยมันก็จะตี2 ครั้งเลยนะครับอันนี้เป็นเทิร์นที่3แล้วเรามาดูตีแบบที่3กันก็คือตัวของโทกะเนี่ยหลังจากที่กดการ์ดนะครับจะมีการตีหมู่เกิดขึ้นนะครับผมอันนี้ตีเดี่ยวเนาะพอตีเดี่ยวเสร็จแล้วตีหมู่ไหมอย่างเมื่อกี้คือเทิร์นที่2ต่อไปเทิร์นที่3ขอไปนะครับจะถึงหรือเปล่าเพราะว่าการ์ดของ RO นี่ค่อนข้างสวยนะครับมาดูกันว่าจะพีคได้ไหมนะครับเรียบร้อยนะครับแต่อันนี้คือเราเห็นแล้วเนาะก็คือตัวมันเนี่ยยื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้ามันมีแกลระหว่างอันเทกับ RO มากเกินไปนะครับมันก็ยังคงสู้ได้ยากนะครับอันนี้อย่างที่เราเห็นก็คือเราถอดตัวละครออกไปเลยเนาะเราไม่ใช่การที่แบบใส่ตัวละครครบแล้วข้ามเทิร์นแรกนะครับเพราะฉะนั้นสแตทของอันเทเนี่ยหายไปเรียกว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็ยังยืนได้ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าอีกฝ่ายมีอายาโตะมืดเนี่ยมันก็จะจบได้เร็วกว่านี้นะครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเทสแพสซีฟต่อไปนะครับก็คือแพสซีฟที่3นะครับแต่เราจะใส่โทกะเข้าไปด้วยนะครับจะใส่โทกะปีใหม่เข้าไปด้วยแต่ว่าเราจะไม่ตีเลยเราจะดูว่าดาเมจที่มีเนี่ยมันเยอะแค่ไหนนะครับที่สามารถเป็นดาเมจอาวุธเนาะเขาเรียกดาเมจอาวุธที่มันทีมนี้สามารถจ่ายได้เนี่ยมันจะเยอะประมาณไหนนะครับ
เราจะไม่ตีเลยนะเราจะไม่ตีนะครับนี่จะไม่บัฟฮินามิด้วยนะครับผมมาอีกฝ่ายก็จะกดการ์ดข้ามนะครับสมมุติเนาะเป็นเหตุการณ์สมมุติมันจะถึงไหมเนี่ยคือจะสังเกตว่าการที่มีบัฟของโทกะเนี่ยมันจะทำให้ทีมอึดนะครับแล้วก็ตัวดาเมจอย่างโทกะปีใหม่เนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงนะครับจะสังเกตว่านี่เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเรากดข้ามกันอย่างเดียวนะครับผมก็คืออีกฝั่งก็ล่วงแล้วแล้วนี่ไม่ใช่ ID อัน RO ไก่กาแล้ว ID RO ระดับหัวแถวนะครับระดับหัวแถวเซิร์ฟก็คือยังเอาไม่อยู่นะครับคือผมเนี่ยส่วนตัวเนาะมองว่าแค่นี้กันจริงๆมันก็น่าจะแพ้แล้วล่ะไม่รู้ว่าถ้ากดการ์ดขั้นหนึ่งมันจะล่วงไหมนะครับโอเคอันนี้คือเป็นแพสซีฟของอีกฝั่งตายเนาะต่อให้มีเซลล์เห็นไหมมีเซลล์ก็ล่วงอยู่ดีนะครับผมประมาณนี้นะครับก็คือตัวมันเนี่ยทำมาให้ทีมอื่นโดยเฉพาะส่วนดาเมจจากแพสซีฟเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะครับแรงโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องง้อในเรื่องของแอคทีฟการหลุมดำนะครับมันไม่จำเป็นต้องง้อเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปเทียบให้ดูเห็นชัดว่าถ้าเจอแมตช์ที่เป็นมิลเลอร์นะครับก็คือเจอตัวเองเนาะเจอตัวเองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นึงครับเรามาดูเราจะเจอใครบ้างเราจะเจอตัวเองนะครับเจอตัวเองแน่นอนเนาะแล้วก็เจอตัวเอง2ทีมเลยนะครับไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหนนะครับเป็นเวลแต่ทำไมพลังอันนี้มันเยอะกว่าอันนี้น่าจะอิงสแตทปัจจุบันของเราเนาะแต่ว่าอันนี้ผมอัพขึ้นมาเมื่อเช้ามันก็เลยเยอะกว่านิดหน่อยนะครับเนาะแล้วก็เจออีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเหมือน164ก็อันดับ3ของ RO ครับอันดับ2ครับตึงเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูนะครับว่าถ้าเจอที่มันสูสีกันเนี่ยมันจะยื้อประมาณไหนนะครับวิธีการเล่นทีมนี้คอมนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือฮินามิมันบัฟให้เราอยู่แล้วเนาะสแปมครับสแปมโทกะปีใหม่ครับถ้าโทกะปีใหม่ไม่ขึ้นก็สแปมโทกะแสงครับอย่างนี้ไม่ขึ้นเนาะแล้วก็ตัวแสงไม่ต้องเล็งเลยก็ได้หรือจะเล็งโนโลก็ได้นะครับดาเมจ3,100,000ซึ่งแรงมากครับ4เป้า3,900,000ได้ดูว่าแพสซีฟจะตีอะไรแพสซีฟ3,400,000เห็นไหมครับมันแรงเกือบเท่ากดการ์ดของโทกะเลยนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันแรงก่อนตอนที่โทกะกดการ์ดแรกที่มี4เป้าอีกเพราะว่ามันตีแค่3เป้ามันแรงมากนะครับอย่าไปดูหมิ่นว่าไม่มีแอคทีฟแล้วตัวมันจะไก่กานะครับแล้วอีกอย่างคือ CP มันเยอะมากนะมันเป็นตัวที่ CP มันสูงที่สุดในเกมแล้วดาเมจเดียวเอาพุทออกมาได้4 ล้านซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็ดูดเลือด2 ล้านเลือดเรียกว่าเลือดหมดก็คือฮิวเต็มนะครับคือตัวมันเนี่ยข้อเสียที่ผมเห็นจริงๆก็มี2ข้อนั่นแหละก็คือ2ข้อหลักๆเลย1เป้าเดี่ยว2ไม่มีการหลุมดำนะครับแต่ว่ามันชดเชยเรื่องของการหลุมดำกับเป้าเดี่ยวด้วยแพสซีฟที่ตีหมู่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จริงๆถามว่าแพ้ตัวล้างดีบัฟไหมก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไอแพสซีฟที่ว่าเราไปไล่ตีเขาเนี่ยมันก็เป็นนี่เจออันเทด้วยกันดาเมจ3,500,000เขาเรียกว่าอะไรนะเราต่อให้เจอตัวล้างดีบัฟเนี่ยไอการที่ไปไล่ตีเขาเนี่ยมันก็เป็นดาเมจเดียวนะครับ2,200,000แพสซีฟยิงเท่าไหร่3,100,000นะครับนี่ยิงอันเทเห็นไหมโทกะฝั่งเขาก็จะยิงเหมือนกันไม่ว่าจะฝั่งไหนล่วงก็จะยิงเหมือนกันส่วนเรื่องความอึดแน่นอนส่วนเรื่องการใส่แท็กติกเนี่ยแนะนำเลยนะครับใครที่เป็นเมนอันเทนะครับ
ใส่แท็กติกสร้างโลครับเน้นความอึดไปเลยครับยืนให้ได้ครับถ้ายืนได้ยังไงเขาก็เอาคุณลงยากมากๆครับแต่ว่าโทกะปีใหม่เนี่ยก็ใส่ดาเมจไปก็ได้นะครับเพื่อที่จะหวังปิดสกอร์ให้ได้เพื่อจะได้ไหลในเมื่อกี้โทกะ1 ปีมีลดดาเมจก็โดนおとなしくくたばんな。ความซวยเพียงอย่างเดียวของทีมนี้เลยนะครับก็คือเจอมีการเพลย์ด้วยกันแล้วก็การ์ดโอกะปีใหม่เนี่ยขึ้นแค่ใบเดียวอันนั้นคือความซวยจริงเลยนะครับก็คือการ์ดโอกะขึ้นใบเดียวการ์ดโอกะแสงขึ้นใบเดียวที่เหลือเป็นเฟรมวิงที่นามิอันนี้คือทำบุญครับสิ่งเดียวที่ทำได้คือทำบุญถ้าเจอเมนันเทด้วยกันนี่มีโอกาสที่จะแพ้ก็ค่อนข้างสูงนะถ้าเขาการ์ดดีนะครับจริงๆแล้วส่วนตัวมองว่าตอนที่คานิกิมาเนี่ยก็อาจจะนะครับอาจจะแทนในส่วนของฮินามิได้แต่ต้องรอดูตอนมาอีกทีหนึ่งเนาะในเรื่องของว่าจะได้จริงไหมนะครับผมอันนี้คือเราติดหลุมดำแต่ดาเมจของมันต่างเป้าเดียวว่าแรงพอตัวเลยอันเทการมาของเขานี่มันเดือดมากเดือดจริงๆแล้วก็อันนี้สปอยล์ล่วงหน้านะครับทาง Discord ของชิเนาะได้มีการปล่อยลีกจากแชทโมโจก็คือขาประจำของสายลีกเกอร์นะครับเขาน่าจะเป็นทีมงานแหละได้ปล่อยออกมา2 อย่างเลยก็คือภาคลีอาจจะกลับมากำลังจะมานะครับไม่ใช่อาจจะกลับมากำลังจะมามีแผนว่าภาคลีจะได้โดนซื้อลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นใครจะเล่น CCG ใครจะเล่นไม่มีองค์กรเนี่ยตัวละครมาอีกเพียบแน่นอนส่วน RO การเทตัวละครก็มาแต่ว่าก็มองว่าน่าจะน้อยกว่าเยอะพอควรนะครับเพราะส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นพวกไม่มีองค์กรเนาะพวกแบบใส่หน้ากากนี่นะครับแล้วก็มีทั้งหลายจะเยอะนะครับแล้วก็ข่าวที่2ก็คือแสงมืดตัวต่อไปเนี่ยทางแชทโมโจเควินเนี่ยได้บอกว่าจะเป็นคานิกิในช่วงจบซีซั่น2นะครับและก็จะเป็นแท็กอันเทด้วยนะครับเนาะไม่รู้ว่าจะเป็นอันเทหรือ RO เพราะตามในเรื่องเนี่ยมันเป็นช่วงที่คานิกิเป็น RO เนาะแต่ว่าฮิเดะมาปอบมากล่อมเนาะก็เลยอาจจะกลายเป็นอันเทตอนจบอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเป็นอันเทอีกเนี่ยผมบอกเลยว่าอันเทอยู่ยาวนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครโทกะนะครับเราลืมเดี๋ยวดูให้นิดนึงนะครับก็คือ CP นะครับผม CP ก็คือสูงแน่นอนครับ3781นะครับถ้าใส่เซลล์ก็7เลยนะครับ26เนาะป้องกัน HP ไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าบัฟมันเยอะนะครับพลังลบรวมก็ได้ที่1นะครับผม174นะครับอายาโตะได้เท่าไหร่เอ่ยอายาโตะได้174เท่ากันพอๆกันนะครับพี่น้องพอๆกันครับห่างกันประมาณ500-600นะครับเนี่ยแล้วดูทีมอันเทนะครับอยู่แรงบนก็คือล่อไป3ตัวแล้วนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งเป็นเฟรมวิงนะครับเฟรมวิงอยู่นี่ก็ทิปเปิลเน็ตอยู่ดีครับก็ดับเบิลเอสอยู่ดีครับก็แรงสูงมากนะครับสำหรับ RO ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับตัวละครโทกะนะครับให้สรุปง่ายๆก็คือตัวมันเก่งครับเก่งโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งหลุมดำกันหลุมดำนะครับแต่ผมมองว่าแต่ถ้าคุณปั้นไม่สุดเนี่ยคานิกิเนี่ยภาษีดีกว่านะครับเดี๋ยวไว้เทียบกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้าให้พูดตอนนี้แล้วคุณปั้นไม่ได้สุดมากคานิกิภาษีดีกว่านะครับแต่ถ้าคุณปั้นสุดมากไม่ว่าจะบ้านน้อยหรือบ้านโตนะครับคุณก็สามารถบิวให้อึดได้หรือบิวให้แรงได้นะครับแต่ถ้าปั้นกลางๆนะครับผมมองว่าคานิกิมันทำดาเมจได้โอเคกว่านะครับก็ต้องเดี๋ยวรอเทสอีกทีหนึ่งนะครับแต่ส่วนตัวตอนนี้ก็คือ3ผ่านครับไม่มีปัญหาครับบัฟก็เยอะบัฟก็ดีตีก็แรงนะครับตีหมู่เยอะด้วยนะครับมีอมตะครบถ้วนในตัวเดียวนะครับผมถ้าใครเป็นเมนอันเทนะครับหรือว่าทีมลองเป็นอันเทเนี่ยถามว่าคุ้มลงทุนไหมคุ้มครับยังไงก็คุ้มครับตัวมันคุ้มแน่นอนเพราะว่า CP มันก็แค่ CP ก็คุ้มแล้วนะครับเราเอาไปห้อยได้ด้วยนะครับต่อให้สมมติต้องเล่น RO เราก็เอาสามารถตัวมันไปห้อยได้เพราะ CP มันสูงเนาะประมาณนี้นะครับก่อนเดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้นะครับก็คลิปนี้ลาไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ